เจริญธรรมท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทั้งหลายวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วปีใหม่สงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษาหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าแล้งหน้าฝนวนเวียนกันไปการเวลาย่อมกลืนกินชีวิตของเราท่านทั้งหลายไปสู่ความชราไปสู่ความพลัดพรากชีวิตมนุษย์เหล่านี้น้อยนักอายุสั้นพลันตายชีวิตน้อยๆไม่ถึง100ก็ลาลับฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กันไปจะสุขหรือทุกข์ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปบ้างโชคดีบ้างโชคร้ายทุกอย่างก็ตามเหตุตามปัจจัยเวลามีสุขก็อย่าหลงละเริงเวลามีความทุกข์ก็อย่าคิดสั้นเมื่อมีทุกข์ได้ก็ต้องมีสุขได้มีสุขได้ก็มีทุกข์ได้มันสะสมอบรมคุณงามความดีเอาไว้อย่าคิดว่าการทำดีไม่ได้ดีทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วอย่างแน่นอนส่วนคนที่คิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีเพราะอะไรลองฟังกันดูผู้มีปัญญาน้อยยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงเมื่อไม่ได้ศึกษาเรื่องกรรมจึงมีความคิดเห็นผิดว่าทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วนอกจากนี้ความเห็นผิดอาจมีสาเหตุมาจากประการที่หนึ่งเป็นพวกค้ากำไรเกินควรก็คือทำดีนิดเดียวแต่หวังได้ดีมากๆเมื่อไม่สมหวังก็บ่นว่าทำดีไม่ได้ดีประการที่สองทำดียังไม่ถึงดีก็เลิกทำเสียก่อนถ้าหุงข้าวก็คงได้ข้าวสุกๆดิบๆประการที่สามทำเลยความพอดีถ้าหุงข้าวก็คงจะได้ข้าวไหม้ประการที่สี่ทำไม่ถูกดีไม่สร้างเหตุที่ตรงกับผลที่ต้องการเช่นอยากรวยก็ไปซื้อหวยเลยทำให้จนตลอดชาติประการที่ห้าไม่เห็นเมื่อคนอื่นทำดีเห็นแต่เวลาคนอื่นได้ดีก็เลยบ่นว่าเขาไม่ทำดีแต่ทำไมเขาจึงได้ดีประการที่หกเข้าใจว่าดีคือรวยเพียงอย่างเดียวเมื่อทำดีแล้วไม่รวยได้ดีเป็นอย่างอื่นเมื่อไม่สมหวังก็บ่นว่าทำดีไม่ได้ดีประการที่เจ็ดใจร้อนเกินไปเช่นเพิ่งหุงข้าวไม่ถึง5 นาทีก็หวังจะให้ข้าวสุกเมื่อไม่ได้ดั่งใจก็บ่นท้อแท้ประการที่แปดประการสุดท้ายทำความดีให้ถูกบุคคลเช่นทำความดีกับโจรผู้ร้ายหวังจะให้ดีแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังเรื่องการทำความดีการทำบุญกุศลที่เราได้ทำลงไปแล้วนั้นมันไม่ได้สูญเปล่าเลยเพียงแต่ว่าต้องรอวันรอเวลาคุณงามความดีอันนั้นจะส่งผลฉะนั้นการทำความดีทำลงไปอย่าได้ท้อแท้ทำวันละนิดทำวันละหน่อยมีการให้ทานรักษาศีลฟังธรรมะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเป็นต้นบุญกุศลคุณงามความดีก็จะบังเกิดประการแรกที่เราจะได้รับก็คือความสุขสงบความเย็นอกเย็นใจบุญแปลว่าความสุขก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอการฟังธรรมะทุกครั้งจงเป็นภาวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามทรงทุกชาติจนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม